สวัสดีครับวันนี้เราได้รับพัสดุลึกลับจากวิสา .com ก็รูปร่างหน้าตากล่องลึกลับเดี๋ยวจะให้ดูทีละด้านนะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้โอ้ยขอขยับกล้องแบบนึงจนด้านข้างจะอยู่ประมาณนี้ก็ปิดไว้ไม่รู้ปิดไว้ทำเพื่ออะไรเหมือนกันนี่คือด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ไม่เห็นไม่เอาเดี๋ยวรู้แล้วก็ส่งบอกอะไรมาก็ไม่รู้บอกว่าของไม่รับการส่งคืนไปต่างประเทศอะไรก็ไม่รู้ฝั่งนี้ก็เป็น .com แล้วก็นี่ไม่ขอเป็น .com ซึ่งมันก็จะมาต่อกันได้เป็นคำว่าพิซซ่า .com เห็นไหมเนี่ยเป็นแบบนี่วิสา .com เราจะมาทำการเริ่มแกะกันอยากรู้ว่าวัสดุลึกลับข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปนั่งสักครู่ก็ตอนแรกจะมาทำการใช้อาวุธพิฆาตทำการลงยันไว้เรียบร้อยป้องกันการระเบิดเดี๋ยวให้เห็นก่อนผมเพิ่งอัดแบบนี้ครั้งแรกยังไม่รู้ว่าจะดีจริงยังไงก็ทำการเฉือนไว้เรียบร้อยก็แพ็คมาแบบง่ายๆจากนั้นก็ตัดให้ครบทุกรอบโดยต้องเลือกจากเส้นดำเส้นแดงและสีฟ้าเป็นสายไฟต้องเลือกตัดเส้นให้ถูกก็หากไม่ได้ยินเสียงชัดก็ขอไปเพราะผมไม่มีไมค์ที่ดีขนาดนั้นเริ่มต่อข้างต่อไปเอาล่ะตอนนี้เราตัดครบทั้ง3ด้านแล้วดูเหมือนว่ายังตัดขาดไม่หมดเรียบร้อยเราก็จะมาแกะกันอยากรู้ว่าในกล่องลึกลับนี้มีอะไรเปิดออกมาครับเป็นลักษณะประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเอากล้องไปไกลๆดีกว่าเห็นหรือเปล่านี่ด้านบนเขียนไว้แบบนี้แล้วก็เลื่อนลงมาเป็นกล่องเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับมาเปิดต่อตรงนี้ข้ามไปก่อนแต่มีเหมือนเป็นอะไรสักอย่างข้างในเป็นเหมือนเป็นใบในก
การจ่ายเงินอุ้ยไม่ชัดเลยไม่จ่ายเงินสิเป็นการนี่แหละใบออเดอร์ต่อไปถึงตัวหลักแล้วเป็นถุงที่น่ากลัวมากมันมีแบบนี้ด้วยครับผมนี่ดูดีๆหน่อยไม่ชัดเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเราจะทำการแกะถุงแล้วขยับไปเลยไปใกล้ๆแสงหน่อยกล่องนี้เขียไปแล้วจะออกมาเป็นถุงที่ออกมาแล้วนี่ทำการแกะถุงนะครับแกะออกมาได้เรียบร้อยนี่น่ารักไหมนี่ด้านหลังนี่เป็นไงน่ารักหรือเปล่านี่คือวัตถุลึกลับที่ได้มาเป็นลิงจากดาวอังคารขอบคุณที่ทุกคนติดตามครับขอบคุณครับ